กลับมาพบกับคิส DIY ค่ะวันนี้มีไอเดียจากผลไม้มาฝากกันด้วยเราจะใช้กล้วยหอมกีวีแล้วก็ส้มนะคะมาประกอบร่างให้เป็นต้นมะพร้าวได้ยังไงไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเราจะเตรียมหั่นผลไม้เอาไว้ก่อนนะคะโดยเราจะใช้กล้วยหอมทำเป็นลำต้นค่ะจากนั้นก็ใช้ส้มวางเป็นฐานด้านล่างแบบนี้จัดเรียงไปเรื่อยๆนะคะใช้กีวีที่ตัดเป็นชิ้นตามยาวค่ะวางเป็นใบของมะพร้าวนั่นเองเรียบร้อยแล้วค่ะต้นมะพร้าวของเราทั้งมีประโยชน์แล้วก็หน้าตาน่ารับประทานอีกด้วยแถมทำง่ายๆไม่ยากเลยลองทำกันดูนะคะครั้งหน้า Kiss DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ